วัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูไก่นะคะในหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้อีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเสียงนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้คุณครูไก่จะพาเด็กๆร้องเพลงสักหนึ่งเพลงก่อนที่จะเรียนนะคะฟังสิฟังนกเขาขันนกมันขยันขันคูฟังสิฟังนกเขาขันนกมันขยันขันคูจุกกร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 ูฟังสิฟังนกเขาขันนกมันขยันขันคูฟังสิฟังนกเขาขันนกมันขยันขันคูจุกกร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 ูค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเด็กๆก็ร้องเพลงเสียงของเจ้านกเขาไปแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมารู้จักเสียงนะคะเสียงเกิดขึ้นอยู่ทั่วๆไปนะคะจะแบ่งเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเสียงของธรรมชาติเช่นเสียงใบไม้ปลิวเสียงฝนตกเสียงลมพัดไปมาเสียงฝนฟ้าร้องนะคะเสียงน้ำตกนะคะต่อไปก็จะเป็นเสียงจากที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเช่นคุณครูไก่ตบมืออย่างนี้นะคะก็เป็นการสร้างขึ้นนะคะฮ่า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 เนี่ยเราสร้างขึ้นนะคะอันนี้เราสร้างขึ้นนะคะอะไรอีกคะเสียงของเครื่องจักรต่างๆนะคะที่กำลังทำงานระหว่างที่ครูไก่พูดนี่ก็จะมีเสียงของการก่อสร้างในโรงเรียนอยู่นะคะเสียงรถแล่นไปมาเสียงระฆังนะคะอันนี้ก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูไก่นะคะจะมีเกมทายเสียงให้เด็กๆทายเล่นๆนะคะสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราก็จะมาทดลองเสียงของวัตถุกันนะคะสวัสดีครับวันนี้พี่วีจะพาน้องๆมาเล่นเกมเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยนะครับมาทดสอบความรู้ของน้องๆว่ารู้จักเสียงเหล่านี้หรือเปล่านะครับผมพร้อมแล้วลุยข้อที่1นะครับเสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยเวลานะครับผมให้เวลาคิด5วินาทีเฉลยนะครับผมเฉลยก็คือเสียงของคนวิ่งคำตอบก็คือข้อกอไก่ข้อที่2หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับผมเสียงของน้ำตกข้อที่3เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของฟ้าร้องข้อที่4หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับเป็นเสียงของคนปรบมือข้อที่5เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของคลื่นทะเลข้อที่6
ครับคำตอบก็คือข้อคอควายเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือเสียงของนกหวีดข้อที่ 7และคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับผมเป็นเสียงของคนหัวเราะข้อที่ 8หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของรถมอเตอร์ไซค์ข้อที่ 9หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผมเสียงของเฮลิคอปเตอร์ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 10หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของวิทยุ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทดลองเสียงของวัตถุกันนะคะเด็กๆเห็นหรือยังคะอุปกรณ์ง่ายๆเองค่ะอุปกรณ์ที่บ้านของเราเองนะคะเอาครูขยับนิดนึงจะได้มองเห็นชัดนะจะได้มองเห็นลักษณะของสิ่งของที่คุณครูนำมาทดลองให้เด็กๆชมในวันนี้นะคะซึ่งสามารถเด็กนำไปทดลองที่บ้านได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยพาเด็กๆทดลองได้นะคะง่ายมากเลยค่ะอุปกรณ์ก็จะมีแก้วน้ำทั้งหมด5ใบนะคะแล้วก็อะไรคะซ่อมนะคะซ่อมที่บ้านมีนะคะต่อไปขวดน้ำนะคะคุณครูไก่ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วผสมสีเพื่อให้มองเห็นชัดเจนขึ้นนะคะถ้าที่บ้านไม่มีสีผสมอาหารก็ไม่เป็นไรนะคะเราใช้น้ำเปล่าทดลองได้ค่ะเมื่อเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะคะต่อไปเรามาทำการทดลองนะคะคุณครูไก่นะคะจะเริ่มเทน้ำลงไปในแก้วใบที่1นะคะใบที่1เราจะใส่น้ำไม่มากนะคะต่อไปใบที่2เราใส่น้ำให้เยอะกว่าใบที่1นะคะต่อไปใบที่3เราก็ใส่ให้เยอะขึ้นกว่าใบที่2นะคะต่อไปใบที่4เราใส่น้ำให้เยอะขึ้นกว่าใบที่3แล้วก็แก้วใบที่5เราใส่น้ำให้เยอะที่สุดค่ะเด็กๆคะเราได้น้ำในแก้วที่ต่างระดับกันแล้วนะคะต่อไปเราจะทำการทดลองดูนะคะว่าแก้วแต่ละใบมีเสียงแบบไหนเสียงเป็นอย่างไรเด็กๆคอยฟังนะคะเราใช้อุปกรณ์ง่ายๆเลยค่ะซ่อมของเรานะคะเด็กๆนะคะนำไปเคาะที่แก้วนะคะคุณครูไก่จะทำให้ดูนะคะคุณครูไก่จะเคาะให้ฟังนะคะแก้วใบที่1ฟังให้ดีนะคะเป็นยังไงคะแก้วตั้ง5ใบมีเสียงเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณครูไก่จะเคาะให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะแก้วทั้ง5ใบทำไมมีเสียงไม่เหมือนกันคะเด็กๆแก้วที่มีเสียงสูงที่สุดก็คือแก้วที่ใส่นะเป็นยังไงคะระดับน้อยนะคะระดับน้อยที่สุดนะคะส่วนแก้วที่มีเสียงต่ำก็คือแก้วเสียงต่ำที่สุดก็คือแก้วใบที่5นะคะเพราะเหตุที่ว่าแก้วแต่ละใบจะมีเสียงแตกต่างกันเนื่องจากระดับน้ำในแก้วแต่ละใบไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากันจึงทำให้เสียงที่เราได้ยินนะคะแตกต่างกันนะคะถ้าใส่น้ำน้อยเสียงจะสูงถ้าเราใส่น้ำเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะเสียงก็จะเริ่มต่ำลงนะคะ
ขอเชิญเด็กๆนะคะนำไปทดลองที่บ้านได้นะคะ โดยมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ เนื่องจากแก้วนี้อาจจะหล่นหรือแตกได้นะคะ ระหว่างที่ทดลองก็ให้คุณพ่อคุณแม่ร่วมกันทดลองด้วยได้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทดลองแล้วนะคะ เราจะมาทำใบงานกันนะคะเด็กๆคอยรับชมนะคะว่าวันนี้เราจะทำใบงานในเรื่องอะไรทำแบบไหนนะคะค่ะเรามาดูใบงานของเราในวันนี้นะคะสำหรับใบงานวันนี้นะคะเป็นการทบทวนจำนวน1 ถึง 7นะคะ1 ถึง 7นะคะให้โยงเส้นจับคู่ภาพตัวเลขกับภาพให้ตรงกันให้ถูกต้องนะคะเด็กๆเลขที่เราโยงเส้นในวันนี้ก็คือตัวเลขอะไรคะเขาเรียกว่าตัวเลขอาราบิกนะคะอาราบิกนะคะให้เด็กๆโยงเส้นอย่างเช่นตัวเลขนะคะก็คือเลขอะไรคะเลข2ใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงเส้นไปหาส้มโอที่มีจำนวนเท่ากับ2นะคะต่อไปจากจุดนะคะลากจากจุดนะคะลากจากจุดไปหาจุดนะคะต่อไปเลข3เด็กๆก็โยงเส้นจากเลข3จุดตรงเลข3เนี่ยไปหาจากภาพที่มีจำนวนเท่ากับ3นะคะต่อไปตัวเลข7ก็โยงจากจุดไปหาภาพที่มีจำนวนเท่ากับ7นะคะต่อไปเลข5เราก็โยงเส้นจากจุดหลังเลข5เนี่ยนะคะไปหาภาพที่มีจำนวนเท่ากับ5นะคะต่อไปเลข6นะคะเด็กๆก็โยงเส้นจากจุดข้างหลังเลข6นะคะไปหาภาพที่มีจำนวนเท่ากับจุดตรงหน้าภาพจำนวน6นะคะหลังจากที่เด็กๆทำเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมระบายสีตราอนุบาลด้วยนะคะด้านล่างนี้เป็นยังไงคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนชื่อนะคะชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะชั้นด้วยนะคะเขียนให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ให้เด็กหัดกับหลังหันนะคะมาหัดเขียนพยัญชนะไทยนะคะพยัญชนะไทยหัดเขียนพอพานฟอฟันผอพึ่งและฟอฝานะคะเขียนในบรรทัดให้สวยงามนะคะแล้วก็หลังจากที่เด็กๆทำใบงานทั้ง2หน้าเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะให้นำใบงานนี้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรวจทานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่คะอย่าลืมเซ็นชื่อให้หนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูไก่ก็ขอพบกับเด็กๆแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะพบกันในหน่วยถัดไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ